ซาเนียทุกคนนางบอกว่าจริงๆแล้วโชว์เนี้ยมันต้องมีงูด้วยนางจะเอางูมาจากทานซาเนียแต่ว่าเอามาไม่ได้แล้วก็หางูที่ไทยไม่ได้ก็เลยโอเคไม่ใช้